เผยเคล็ดลับเสริมฮวงจุ้ยรถยนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลรุ่งเรืองบางคนให้ความสำคัญกับฮวงจุ้ยบ้านเพราะตามความเชื่อกันว่าถ้าหากจัดตำแหน่งของบ้านให้ตรงตามหลักฮวงจุ้ยจะช่วยเสริมในเรื่องของโชคลาภเงินทองและความเจริญรุ่งเรืองในทุกสิ่งอย่างบางท่านอาจลืมว่ารถยนต์ก็มีฮวงจุ้ยที่สำคัญเช่นกันมาดูความเชื่อเกี่ยวกับการเสริมฮวงจุ้ยรถยนต์เพื่อช่วยเสริมดวงและความปลอดภัยในการเดินทางนั่นก็คืออันดับแรกเลือกสีรถที่ถูกโฉลกกับคนที่เกิดในวันต่างๆ 1. คนที่เกิดวันอาทิตย์สีที่ถูกโฉลกก็คือสีดำสีเทาเข้มและสีแดงเข้มตามหลักฮวงจุ้ยจะช่วยเสริมดวงทางด้านวาสนาอำนาจและบารมี 2. คนที่เกิดวันจันทร์สีที่ถูกโฉลกก็คือสีเขียวสีทองสีเหลืองสีส้มและสีเปลือกมังคุดตามหลักฮวงจุ้ยจะช่วยเสริมดวงทางด้านการงานและการเงิน 3. คนที่เกิดวันอังคารสีที่ถูกโฉลกก็คือสีดำสีน้ำเงินและสีบรอนซ์เข้มตามหลักฮวงจุ้ยจะช่วยเสริมดวงทางด้านโชคลาภการเงินและอำนาจ 4. คนที่เกิดวันพุธสีที่ถูกโฉลกก็คือสีขาวสีบรอนซ์อ่อนและสีเปลือกมังคุดตามหลักฮวงจุ้ยจะช่วยเสริมดวงทางด้านการขับขี่ให้มีความปลอดภัยและช่วยเสริมดวงให้มีผู้คนคอยอุปถัมภ์ 5. คนที่เกิดวันพฤหัสบดีสีที่ถูกโฉลกก็คือสีขาวและสีแดงตามหลักฮวงจุ้ยจะช่วยเสริมดวงให้มีเสน่ห์และไปไหนมาไหนก็จะมีคนคอยเมตตา 6. คนที่เกิดวันศุกร์สีที่ถูกโฉลกก็คือสีบรอนซ์ทองและสีบรอนซ์อมฟ้าตามหลักฮวงจุ้ยจะช่วยเสริมดวงทางด้านความรักและจะช่วยให้พบเจอแต่ความสุข 7. คนที่เกิดวันเสาร์สีที่ถูกโฉลกก็คือสีแดงสีชมพูสีดำและสีม่วงตามหลักฮวงจุ้ยจะช่วยเสริมดวงทางด้านการเงินและทำให้ประสบผลสำเร็จในทุกสิ่งอย่างที่ต้องการถ้าหากลองเช็คดูแล้ววันเกิดกลับไม่ตรงกับสีที่ถูกโฉลกก็ให้แก้ไขโดยการหาสิ่งของที่เป็นสีเดียวกับสีที่ถูกโฉลกตุ๊กตาหมอนสายเข็มขัดผ้าคลุมเบาะหรืออย่างอื่นที่ชื่นชอบก็ได้โดยให้เก็บไว้ในรถแค่นี้ก็จะเป็นวิธีแก้เคล็ดแล้วล่ะค่ะมาดูทะเบียนรถที่ถูกโฉลกกับปีเกิดว่าคุณจะถูกโฉลกกับเลขอะไรบ้าง 1. คนที่เกิดปีชวดและปีกุลเลขที่ถูกโฉลกคือเลข1เลข7เลข3และเลข4คนที่เกิดปีขานและปีเถาะเลขที่ถูกโฉลกคือเลข3เลข4เลข1และเลข9 2. คนที่เกิดปีขานและปีเถาะเลขที่ถูกโฉลกคือเลข3เลข4เลข1และเลข9 3. คนที่เกิดปีมะเสงและปีมะเมียเลขที่ถูกโฉลกคือเลข9เลข3เลข4เลข2เลข5และเลข8 4. คนที่เกิดปีวอกและปีรากาเลขที่ถูกโฉลกคือเลข6เลข7เลข2เลข5เลข8และเลข1 5. คนที่เกิดปีฉลูปีมะโรงปีมะแม่และปีจอเลขที่ถูกโฉลกคือเลข2เลข5เลข8เลข9เลข6และเลข7ค่ะหากท่านชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ